สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight ทีครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟเป็นทีแมนครับจะแนะนำเทคนิควิธีการรีเซ็ต Windows 10 ในกรณีที่บูตเข้า Windows ไม่ได้ครับก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะครับบูตเข้า Windows 10 ไม่ได้นะครับก็แนะนำไว้ว่าต้องใช้คอมมานด์ยังไงบ้างแต่มีน้องสอบถามมาว่าพี่ครับรู้สึกว่ามันยากไปสำหรับผมนะครับแล้วก็อย่างนึงคือผมเนี่ยไม่มีข้อมูลสำคัญเลยอยากจะรีเซ็ต Windows ไปด้วยเลยในตัวทำได้ไหมทำได้ครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการรีเซ็ต Windows 10 ในกรณีที่ไม่ต้องการเข้า Windows นะครับไปดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการรีเซ็ต Windows 10 นะครับในกรณีที่เราไม่สามารถบูตเข้า Windows ได้นะครับเริ่มต้นนะครับก็คือให้กดปุ่ม power นะครับกด F11 นะครับเนี่ยกด F11 ย้ำๆสักนิดนึงนะครับมันจะมีคำว่า system restore นะครับในส่วนของตัว F11 เข้ามาแล้วจะเข้ามาที่ในส่วนของ choose and option นะครับหน้านี้นะครับให้เราเลือกมาที่หัวข้อตัว troubleshoot นะครับตัวนี้นะครับtroubleshoot ก็คือตัวซ่อมแซมเป็นรูปเครื่องมือนะครับกดเข้าไปครับจากนั้นจะเห็นคำว่า reset thing PC ก็คือ reset ในส่วนของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับที่เราต้องการ reset กรณีที่เราไม่มีข้อมูลใดสำคัญนะครับบูตเข้าไม่ได้ reset เลยนะครับกดเข้าไปครับแต่ก่อนจะบอกว่าการ reset พวกนี้นะครับ1ก็คือ Windows ที่คุณใช้ต้องเป็น Windows แท้นะถูกต้องตามลิขสิทธิ์มันจะมีฟังก์ชันเขาเรียก restore หรือ partition recovery ด้วยนะครับในกรณีที่ไม่มีเนี่ยนะครับจะ reset ไม่ได้นะครับต่อมาจะมีให้เลือก2หัวข้อนะครับหัวข้อแรกก็คือเก็บไฟล์ไว้ไหมกับหัวข้อที่2ก็คือ reset ล้างเหมือนเครื่องใหม่เลยตอนนี้เราเลือกได้ครับจะเลือกแบบไหนก็กดสมมติว่าผมเลือกแบบเก็บไฟล์ไว้กด enter ครับจากนั้นให้คุณกดในส่วนของตัว user ที่คุณต้องการ reset นะครับก็คือในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันมี user เดียวกด enter ไปนะครับสิ่งสำคัญคืออันนี้เป็นข้อที่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับการจะล็อกอินเนี่ยมันจะมีพาสเวิร์ดนี้เป็นพาสเวิร์ดในส่วนของถ้าเกิดคุณใช้ Account ของ Outlook ก็คือใช้อีเมลเนี่ยคุณต้องใส่พาสเวิร์ดอีเมลนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้ใช้พาสเวิร์ดคือไม่ได้สร้าง Account กับ Outlook เนี่ยเป็นการใส่รหัสผ่านก็คือใส่รหัสผ่านนะครับปกตินะครับทำความเข้าใจก่อนนะครับเดี๋ยวทำไมใส่รหัสผ่านไม่ได้อันนี้ต้องใส่รหัสอีเมลนะครับในกรณีที่คุณผูกกับอีเมลไว้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ผูกคุณก็ใส่รหัสผ่านปกตินะครับกด enter จากนั้นเนี่ยนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับคุณจะเลือกแบบไหนนะครับแนะนำให้เลือกแบบที่2คือ local install ครับถ้าเลือกคลาวด์เนี่ยเกิดอินเทอร์เน็ตมีปัญหาหลุดนี่ Windows พังกว่าเดิมอีกให้เลือก local install นะครับจากนั้นก็รอครับเพียงเท่านี้นะครับมันก็จะทำการรีเซ็ตเครื่องคุณเสร็จเรียบร้อยครับเท่านั้นเองนะครับรอเข้ามาใช้งานเหมือนกับตอนเริ่มต้นใหม่นะครับเนี่ยกดมาแล้วก็รีสตาร์ทนะครับเห็นไหมฮะนะครับตอนนี้จะทำการรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับรออย่างเดียวครับถึงสำคัญอีกอันนึงก็คือต้องต่ออะแดปเตอร์นะครับสำคัญเลยนะครับถ้าเป็น PC ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กต้องต่ออะแดปเตอร์นะไม่เช่นนั้นถ้าเกิดแบตหมดขณะรีเซ็ตนะครับพังเลยนะครับ Windows มันจะพังเพราะการ install ไม่สมบูรณ์และนี่ก็คือเทคนิคนะครับวิธีการรีเซ็ต Windows 10 นะครับในกรณีที่บูตเข้า Windows ไม่ได้นะครับก็นี่แหละฮะกำลังรีเซ็ตอยู่เลยนะครับใครที่มีปัญหานี้อยู่นะครับกรณีที่บูตเข้า Windows 10 ไม่ได้นะครับแล้วต้องการรีเซ็ตเลยนะครับเพื่อให้ Windows นะครับมีการเคลียร์ไฟล์ต่างๆนะครับข้อมูลที่ไม่จำเป็นด้วยนะครับก็เชื่อว่าเทคนิคนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับถ้าชอบเทคนิคนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight IT ครับ